สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานโปรแกรม Cascadua นะครับในคลิปนี้ผมจะสอนแบบไวๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้งานเครื่องไม้เครื่องมือมันครบสักเท่าไหร่โปรแกรม Cascadua เนี่ยนะครับก็ถ้าเราสมัครแบบโหมด Trial นะครับโหมด Trial นะครับก็จะเป็นการลองใช้งานนะจะไม่สามารถ Export Animation ออกมาเป็น FBX หรือนามสกุลอื่นๆได้นะครับแต่ว่าถ้าเราเริ่มใช้งานคล่องแล้วเนี่ยเราก็สามารถจัดโหมด Indie ได้นะครับเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ เดือนละประมาณ300กว่าบาทนะครับก็ถือว่าไม่ได้แพงจนเกินไปถ้าใครถนัด Blender ก็ใช้ Blender นะครับเพราะว่า Blender เนี่ยฟรีแต่ถ้าใครแบบว่าไม่มีความถนัดในโปรแกรม Blender อย่างเช่นผมเนี่ยไม่สันทัดเลยในการใช้ Blender นะครับดังนั้นถ้าเป็นพวกสายเดฟตรงๆหรืออะไรก็ตามนะครับมาใช้ Cascadua เนี่ยน่าจะง่ายมากกว่านะครับก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเมื่อเราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยหน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าที่ผมเปิดอยู่ในตอนนี้เนี่ยมันมี โปรเจกต์อื่นๆนะครับที่ผมใช้งานมาก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับการลองผิดลองถูกนะอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจถ้าเราจะเริ่มใช้งานครั้งแรกเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะงงหรืออาจจะสับสนว่าเราจะเริ่มยังไงดีนะครับให้เราเริ่มที่โมเดลก่อนเลยนะครับกดเลือกที่หัวข้อโมเดลก่อนนะครับเลือกโมเดลที่เราต้องการจะใช้นะครับก็มีหลายแบบมากมายนะครับตั้งแต่ตัวมัสคอตนะครับที่เป็นหน้าแมวของตัวโปรแกรมเองรวมไปถึงตัวแมนนี่หรือว่าตัวควินของ Unreal Engine นะครับก็จะมีทั้ง Unreal Engine 5 4นะครับรวมไปถึง Unreal Engine for Fortnite นะครับรวมไปถึงแอนิเมชันต่างๆท่าทางต่างๆที่มีการใช้ดาบยักษ์ดาบคู่ Saber Tooth นะครับรวมไปถึงเอไอในการเดินอะไรต่างๆนะครับโลโกโก้ไดโนเสาร์อะไร Roblox ก็มีนะครับทำแอนิเมชันใน Roblox ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมจะใช้กับ Unity นะครับดังนั้นเราจะเลือกโมเดลที่มันซัปพอร์ตกับ Unity นะครับซึ่งดูในตอนนี้เนี่ยมันไม่มีตัวใน Unity เลยนะครับเพราะว่า Unity เนี่ยไม่มีมาสคอตตัวหลัก มาให้ตั้งแต่แรกในตัวโปรแกรมอย่างนั้นมันก็ไม่ได้มีในนี้นะครับทีนี้เราจะใช้ตัวไหนดีที่เหมาะกับ Unity นะครับจริงๆมันก็ใช้ได้เกือบทั้งหมดแหละนะครับเท่าที่ผมลองแต่ว่าตัว Cascii เนี่ยมันมีปัญหา Cassie เนี่ยผมเคยลองแล้วมันมีปัญหานะครับดังนั้นการทำแอนิเมชันทั้งทีเนี่ยเราคงไม่อยากทำใหม่หลายๆรอบนะครับเราทำครั้งเดียวเราก็อยากจะใช้ได้ทั้ง Unity Unreal หรือว่า Godot แล้วแต่ความถนัดนะครับดังนั้นผมก็จะเลือกโมเดลที่ใช้ครั้งเดียวและใช้ได้หลายๆโปรแกรมนะครับก็ให้ทุกคนนะครับ หรือว่าให้คนดูนะครับเลือกเป็นถ้าให้ผมแนะนำนะให้เอาเป็น UE5 Manny นะครับหรือ Queen ก็ได้ไม่มีปัญหาทั้ง2ตัวนะครับแต่ว่า Manny เนี่ยจะเป็นตัวผู้ชาย Queen จะเป็นตัวผู้หญิงแต่ว่าจะใช้ผู้ชายกับผู้หญิงก็ได้ทั้งคู่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเป็นตัว Queen แล้วกันนะครับ UE4 ผมไม่เคยลองนะครับ UE4 กับ Unreal Engine for Fortnite เนี่ย UEFN เนี่ยผมไม่เคยลองผมเคยลองใช้แค่ Queen ดังนั้นผมก็จะเอา Queen นะครับเมื่อกดเข้ามานะครับเราก็จะได้หน้าต่างโปรแกรมนะครับประมาณนี้นะครับใครที่เคยใช้ Blender อาจจะถนัด นะครับแต่ถ้าใครที่ใช้ Unity อาจจะต้องลองฝึกการเลื่อนซีนเลื่อนอะไรสักนิดหนึ่งนะครับจะไม่ได้เลื่อนเหมือนการเลื่อนใน Unity นะครับหลักๆการเลื่อนคือการกด Alternate เป็นหลักนะครับ Alternate และกดเมาส์กลางนะครับจะเป็นการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาในซีนนะครับ Alternate เมาส์กลางนะครับ Alternate คลิกขวาค้างนะครับจะเป็นการเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับหรือว่าจะใช้ Looking เมาส์วิวก็ได้นะครับถ้า Alternate และคลิกนะครับจะเป็นการหมุนหลักๆมีเข้านี้นะครับพยายามใช้ให้คล่องนะครับหลักๆคือปุ่ม Alternate เมาส์ซ้าย Alternate เมาส์กลาง Alternate เมาส์ขวามีแค่นี้นะครับทีนี้บนหน้าจอเราเนี่ยเราจะเห็นตัวโมเดลนะครับซึ่งเป็นโมเดลพื้นฐานของโปรแกรม Unreal Engine 5แต่สามารถใช้กับ Unity ได้ก็คือตัว Queen นะครับเราจะเริ่มกันยังไงก่อนนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเมื่อเริ่มใช้งานแล้วนะครับก็ย่อมอยากจะที่เห็นมันเดินไวๆหรือเห็นมันใช้งานได้ไวๆนะครับดังนั้นผมจะสอนวิธีการใช้งานไวๆให้ในสเต็ปแรกนะครับการที่จะทำให้มันทำแอนิเมชันได้ไวๆในขั้นตอนแรกสำหรับคนที่อยากรู้ว่าโปรแกรมมันทำงานยังไงนะครับก็ดูที่ไทม์ไลน์นะครับหรือว่าไทม์เฟรมด้านล่างนะครับก็จะมีคล้ายๆกับโปรแกรมทำแอนิเมชันทั่วไปนะครับในนี้คือมี100เฟรมนะครับทีเนี้ยผมจะลองทำให้ทุกคนลองทำตามง่ายๆดูนะครับก็ก่อนอื่นก็ลองเลือกนะครับเลือกที่ตัว Queen ของเรานะครับโดยการเอาเมาส์เนี่ยจิ้มเข้าไปถ้าอยากจะเคลื่อนย้ายของมันเคลื่อนย้ายตัวมันนะครับก็พยายามจิ้มแกนกลางให้โดนนะครับแล้วก็เลื่อนไปอย่างนี้ตอนนี้เราจะเห็นมันยังเลื่อนไม่ได้นะครับมันจะโยอย่างนี้นะถ้ามันโยแบบเมื่อกี้แสดงว่าเราไม่ได้จิ้มที่แกนกลางของมันต้องดูดีๆนะครับมันจะมีจุดสีเขียวตรงกลางอันนี้ไม่ได้เพราะว่ามันจะไปจิ้มโดนเหล็กหรือว่าโดนกระดูกของมันจะไม่ไปนะครับมันจะเป็นการทำแอนิเมชันต้องพยายามจิ้มตรงจุดสีฟ้าๆกลางๆนี้นะครับเพื่อไม่ให้ไปโดนจุดเหล็กนะถึงจะเลื่อนไม่ได้เราก็ลองเลื่อนไปสักด้านหลังสุดเลยแล้วกันนะครับทีนี้นะครับทีนี้เราจะเริ่มที่ฟังก์ชันแรกนะครับก็คือการใช้ฟังก์ชัน in betweening นะครับหรือว่าถ้าแปลตรงๆภาษาไทยก็คือระหว่างช่วงระหว่างแล้วกันนะครับผมจะลองทำแอนิเมชันจากเฟรมที่0นะครับไปเฟรมที่30ให้ตัว Queen เนี่ยทำการเดินมาตรงกลางตรงนี้นะครับ
โดยวิธีง่ายๆเลยนะครับก็ให้เราเลือกที่ keyframe นะครับที่วินาทีที่30หรือว่า keyframe ที่30ไม่ใช่วิที่30ต้องบอกว่าเฟรมที่30นะครับเลือกมาแล้วก็กดตรงนี้นะครับกดที่เป็นรูปกุญแจสีฟ้าๆตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะกดปุ่ม F ก็ได้เพื่อเป็นการสร้าง keyframe ขึ้นมาเพื่อใช้ในการทำแอนิเมชันนะครับแล้วแต่ความสะดวกเอาว่าผมจะกด F แล้วกันกด F 1ทีนะครับเมื่อเราสร้าง keyframe แล้วมันจะขึ้นสีฟ้าตรงนี้นะครับแสดงว่าเราสร้าง keyframe แล้วนะครับผมต้องการให้ keyframe ที่30จาก0ไป30เนี่ยเมื่อ keyframe มาถึงที่30เนี่ยให้ตัวละครหรือว่าให้ Queen ของเราเนี่ยมาอยู่ตรงกลางนะครับก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือกดที่จุดแกนกลางของ Queen นะครับสีฟ้าเนี่ยกดเข้าไปเสร็จแล้วก็เลื่อน Queen เนี่ยมาอยู่ที่ตรงกลางนะครับประมาณนี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับทีนี้เราก็ลองเลื่อน keyframe ของเราดูปั๊บ0จะอยู่ที่จุดซ้ายสุด30จะอยู่ที่ตรงกลางนะครับทีนี้นะครับเราไม่ต้องไปแอนิเมตคีย์เฟรมที่อยู่ระหว่าง1จนถึง29นะครับเพราะเป็นการเสียเวลาผมจะลองสอนให้ใช้ฟังก์ชัน in between เลยเพื่อเป็นการทำให้ตัวเอไอของตัวโปรแกรมเนี่ยช่วยคำนวณให้ว่าวินาทีที่0เนี่ยมันอยู่ตรงนี้วินาทีที่30เนี่ยมันควรจะไปอยู่ตรงนี้มันควรจะทำอะไรนะครับก็ง่ายๆเลยให้เรานะครับลากถมดำในแถบ time frame หรือว่า timeline ของโปรแกรมนี้นะครับตั้งแต่0นะครับจนไปถึง30นะครับให้มันเป็นกรอบสีดำๆอย่างนี้นะครับลากไปเสร็จแล้วก็ให้เราคลิกตรงคำว่า in นะครับตรงนี้นะครับคลิกไปเลย1ทีจะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเมื่อเอไอคำนวณให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นเส้นสีแดงนะครับระหว่างคีย์เฟรมที่0จนไปถึง30นะครับเพราะว่าเรากำหนดให้มันทำงานแค่30วินาทีนะครับก็จะอย่างที่เห็นนะครับ AI ก็จะคำนวณให้เรานะครับลองถ่ายไทม์ไลน์ดูนะครับ AI ก็จะคำนวณให้เราว่าในช่วงเวลาที่จะไปถึงวินาทีในช่วงเวลาที่เราจะไปถึง key frame ที่30เนี่ยมันควรจะออกท่าทางอะไรนะครับจริงๆอะผมอยากให้มันเดินแต่ถ้าทุกคนดูตอนเนี้ยมันจะกระโดดนะครับมันจะกระโดดเหมือนกระโดดกบไปซึ่งมันก็ไม่ใช่การเดินนะครับทีนี้เนี่ยมันกระโดดกบทีเนี้ยถ้าเราอยากจะให้มันเดินเราจะทำยังไงนะครับก็เราต้องจัดท่าทางให้มันนะครับเราต้องจัดท่าทางให้มันไม่งั้นคือเอไออะมันรู้แค่ว่าเมื่อมาถึงจุดๆเนี้ยจุดจาก0ไป30เนี่ยมันมายืนเฉยๆมันไม่เป็นท่าทางของการเดินไงครับมันก็เลยทำให้มันกระโดดกบมาทีนี้เราจะเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเพื่อให้มันใช้ท่าทางในการเดินแทนเราต้องทำการจัดขาให้มันนะครับจัดขาให้มันทีนี้ผมจะทำการจัดขาให้มันนะครับเพื่อให้มันอยู่ในท่าทางการเดินเราก็เลือกที่ข้อเท้านะครับทีเนี้ยผมจะทำท่าทางให้มันเดินนะครับแต่ว่าพอผมเลือกข้อเท้าเนี่ยปรากฏว่าตัวละครของเราเนี่ยมันมันเขาเรียกว่าอะไรมัน turn in place มันหันตามมาซึ่งมันทำให้เราเนี่ยจัดท่าทางไม่ได้นะครับเห็นไหมมันจะขยับตามแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่ท่าทางของการเดินดังนั้นการที่เราจะจัดท่าทางให้มันเดินได้เนี่ยเราต้องล็อกข้อต่อนะครับหรือว่าล็อกกระดูกเพื่อไม่ให้มันมาหมุนตามอย่างนี้นะครับก็กด Ctrl Z นะครับเพื่อเป็นการคืนค่าทีนี้สิ่งที่เราจะต้องล็อกเอาไว้เนี่ยเพื่อไม่ให้มันการทำท่าเดินเนี่ยมันเป็นท่าอย่างเมื่อกี้นะครับเราก็ต้องล็อกข้อต่อต่างๆนะครับส่วนที่ผมจะล็อกเลยคือตรงเอวแล้วกันนะครับก็ให้เอาจุดนี้นะครับคือจุดเอวเนี่ย direction control shade นะครับก็จะคือจุดพวก direction control เนี่ยต่างๆเนี่ยจะมีอยู่3จุดก็ให้เราเนี่ยล็อกตรงจุดเอวนะครับ direction control shade นะครับจุดเอวหรือจุดสะโพกนะครับวิธีการล็อกคือกด direction control หรือว่ากดตรงนี้นะครับแล้วก็จะคลิกขวาและเลือกล็อกก็ได้นะครับหรือจะกดคีย์ลัด Shift Z ก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับจะ Shift Z ก็ได้หรือว่าจะคลิกขวาแล้วก็ล็อกอันล็อกก็ได้นะครับแล้วแต่ความสะดวกผมจะล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็ล็อกตรงหัวด้วยเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนที่ตามนะครับล็อกไปก่อน2จุดทีนี้ลองล็อก2จุดดูแล้วเราลองมาขยับขามันดูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับพอเราล็อกแล้วเอวมันก็จะไม่บิดคอมันก็จะไม่บิดตามมาทำให้เราสามารถจัดท่าทางการเดินได้แล้วก็ลองจัดท่าทางการเดินดูนะครับแบบนี้นี่คือก้าวขาส่วนอีกข้างหนึ่งก็ลองให้ยกขึ้นมาแบบนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
พยายามทำให้มันดูเหมือนมนุษย์ประนานะครับแล้วก็เริ่มทำการใช้ฟังก์ชัน in between ใหม่อีกรอบนะครับโดยการครอบตั้งแต่ keyframe ที่0จนมาถึง30แล้วกด in between ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็ลองเล่นดูนะครับว่ามันเริ่มเดินหรือยังเห็นไหมครับมันก็จะเริ่มเดินแล้วแต่มันก็เป็นการเดินย่อๆนะครับเพราะว่ามันอาจจะไวเกินไปนะครับก็คือภายในระยะเวลา30 keyframe เนี่ยมันไวเกินไปมันก็เลยไม่สามารถแสดงท่าทางที่สอดคล้องได้ทีนี้ถ้าถามว่าเราจะเพิ่มระยะเวลาให้มันยังไงนะครับให้ท่าเนี้ยมันมาอยู่จาก30เนี่ยไปสัก50หรือไปสัก60ยังไงนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองเลื่อนไปสัก60ดูนะครับก็กดตรงนี้นะครับกดตรงช่อง keyframe ที่30นะครับคลิกให้มีกรอบสีดำแล้วกดเมาส์กลางนะครับค้างเอาไว้นะครับแล้วก็ทำการลากไปใน keyframe ที่เราต้องการนะครับมันก็จะเป็นการลากยาวแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ถมดำทั้งหมดนะครับในไทม์ไลน์แล้วกด in between ใหม่อีกรอบเพื่อให้ระบบมันคำนวณนะครับทีนี้เราก็มาลองดูว่าการเดินมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับเรามาลองเพลย์กันดูนะครับเห็นไหมมันก็เริ่มเดินได้เหมือนมนุษย์มนามากขึ้นนะครับก็เอาเป็นว่าโอเคใช้งานได้แล้วกันทีนี้เดี๋ยวผมจะลากยาวไปในจากวินาทีที่50นะครับไปจนถึง100เลยแล้วกันนะครับเพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยวิ่งไปจนถึงด้านขวาสุดนะครับ ก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะครับสร้าง keyframe ในวินาทีที่100นะครับกดปุ่ม F นะครับหรือกดลูกกุญแจสีฟ้าตรงนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ต้องเลื่อนตัวละครของเราไปนะครับสเต็ปเดิมนะครับหาแกนกลางนะครับแล้วก็ลากไปอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับแล้วก็ลากยาวนะครับตั้งแต่0จนไปถึง keyframe ที่100ใช้ in between อีกทีหนึ่ง แล้วก็ลองเพลย์ดูนะครับว่ามันจะได้อย่างที่เราต้องการไหมก็จะประมาณนี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยคีย์เฟรมที่100เนี่ยเราควรที่จะให้มันอยู่ในท่าที่ยืนเฉยๆนะครับไม่ใช่ท่าเดินค้างเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ต้องจัดท่าทางให้เขาหน่อยนะครับก็ลากขาลงมานะครับตามปกติเลยให้อยู่ในท่ายืนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเสร็จแล้วก็จัด in betweening ใหม่อีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ลองเพลย์ดู เนี่ยนะครับเรียบร้อยเอไอคิดแอนิเมชันให้เราง่ายๆครับถ้าคนดูนะครับหรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยใช้โปรแกรมนี้ค่อนข้างคล่องผมบอกเลยว่าทำแอนิเมชันเดินแค่เนี้ยใช้เวลาไม่ถึง10นาทีนะครับ Export เข้าไปในเกมได้เรียบร้อยใช้งานได้ไม่มีปัญหาเมื่อเราใช้ฟังก์ชัน in between ให้เนี่ยบางทีนะครับท่าทางตัวละครหรือว่าฟิสิกส์ในการเดินเนี่ยมันอาจจะดูแป่งๆแหม่งๆหรืออาจจะดูไม่ค่อยสมูทสักเท่าไหร่นะครับเราสามารถใช้ฟังก์ชันเอไออีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้โปรแกรมเนี่ยช่วยคำนวณฟิสิกส์ในการออกแบบท่าทางต่างๆเนี่ยให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย เอไอมันอาจจะยังไม่ได้คิดเยอะทีนี้เราต้องมาใช้เอไอช่วยในการคำนวณฟิสิกส์อีกทีหนึ่งนะครับวิธีการที่จะใช้เอไอเข้ามาช่วยในการคำนวณฟิสิกส์อีกทีหนึ่งแบบง่ายๆนะครับก็คือให้กดรูปคนวิ่งด้านบนนะครับก็คือ Physics Assistant นะครับกดไปเลยนะครับทีนี้เมื่อเรากดเข้ามานะครับในซีนเราเนี่ยจะมีตัวเขียวๆออกมานะครับก็คือตัวที่เอไอเนี่ยช่วยคำนวณให้ว่ามันควรจะเปลี่ยนท่าทางการเดินยังไงนะครับก็ตัวสีขาวเนี่ยคือตัวปัจจุบันของเราส่วนตัวสีเขียวเนี่ยคือตัวที่เอไอคิดว่า มันควรจะใช้ท่าทางนี้เพื่อความเหมาะสมนะครับซึ่งฟังก์ชันนี้เนี่ยจริงๆมันก็เป็นฟังก์ชันที่มันแยกยากนะครับผมบอกเลยว่าแยกค่อนข้างยากทีนี้ถ้าเราจะให้มันดูได้แบบง่ายๆนะครับก็เราก็ต้องเปลี่ยนมุมไม่ใช่เปลี่ยนมุมดิเปลี่ยนไอ้จุดเนี่ยในโมเดลสีขาวของเราเนี่ยมันจะมีจุดเยอะๆนะครับให้เราเลือกโหมดเปลี่ยนได้นะครับเราจะสามารถเปลี่ยนได้เพื่อไม่ให้มันแสดงจุดหลิกหรือว่าจุด pivot อะไรต่างๆเนี่ยเพราะมันดูแล้วมันอาจจะลายตานะครับให้เราซ่อนเอาไว้นะครับด้วยการเลือกที่รูปทีวีนี้นะครับ View Mode เนี่ย แล้วก็เลือกเป็นโหมดแรกนะครับเทียบกันดูเฟรมต่อเฟรมนะครับระหว่างตัวขาวของเรากับตัวที่เอไอมันคำนวณท่าทางให้เนี่ยสังเกตดูนะครับว่าบางทีมันก็จะมีข้อแตกต่างไม่มากก็น้อยนะครับดูที่มือนะครับดูที่มือดีกว่าในคีย์เฟรมที่28เห็นไหมครับมือของเราเนี่ยมันมาตรงๆเลยแต่ว่ามือของเอไอเนี่ยมันมีการบิดลงไปนิดหน่อยซึ่งมันคำนวณแล้วว่ามันควรจะอยู่ในท่าทางนี้นะครับเอาจริงๆเนี่ยฟังก์ชันเนี้ยผมก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับแล้วแต่ บางทีก็ใช้บางทีก็ไม่ใช้นะครับเพราะว่าบางทีมันเอไอมันก็ไม่ได้เป๊ะเสมอไปครับแต่ว่าก็แล้วแต่ความพึงพอใจนะครับแต่ว่าใครชอบแบบไหนก็ลองดูแล้วกันนะครับถ้าสมมุติว่าผู้ชมนะครับหรือว่าคนดูนะครับชอบว่าเอไอมันเดินได้ดีกว่า
ที่เราทำ in betweening ในตอนแรกเนี่ยเราก็สามารถ apply ได้นะครับ apply แปลว่าเราอยากจะได้ตามที่ AI มันแนะนำมา AI Physics เนี่ยก็ให้เราเลือกนะครับเลื่อนเมาส์มานะครับที่ด้านบนตรงปุ่ม Physics Assistant นะครับให้เราขยายออกมาก่อนนะมันจะถูกซ่อนอยู่ให้เรากดขยายออกมาแล้วก็เลือกข้อแรกนะครับหัวข้อที่2หัวข้อที่3เนี่ยผมไม่รู้นะครับว่าใช้ทำอะไรเพราะว่าปกติเราจะใช้แต่ Snap to Physics นะครับถ้าใครอยากลองฟังก์ชันอื่นก็ลองจิ้มเล่นดูได้นะครับแต่ผมจะกด Snap to Physics นะครับเพื่อให้ตัว Quinn ของเราเนี่ยเอาคำแนะนำของ AI ไปใช้ในแอนิเมชันนะครับก็กดไปได้เลยนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนถ้าเรากดโอเคป๊อปเราก็จะใช้ท่าทางตามที่ AI มันแนะนำนะครับเสร็จแล้วเราก็ปิด AI Assistant ไปได้เลยนะครับแล้วทีนี้ตัวของเราเนี่ยที่ตัว Quinn ของเราเนี่ยก็จะใช้ท่าทางของ AI แล้วที่ AI เขาแนะนำมานะครับก็มีการเคลื่อนไหวที่พริ้วมากขึ้นนะครับสมจริงมากขึ้นแต่ก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้ตลอดหรือว่าใช้เสมอไปนะครับดูเอาแล้วกันว่าการที่เรา in betweening มาตั้งแต่แรกเนี่ยหรือว่าการที่ใช้ AI ช่วย Snap Physics เข้ามาด้วยเนี่ยอันไหนดีกว่ากันนะครับก็ไม่มีอันไหนดีไม่มีอันไหนแย่แล้วแต่ความพึงพอใจของผู้ใช้นะครับหรือตัวคนเองนะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นการจบแล้วสำหรับการใช้ AI Physics Assistant นะครับก็คือจบเรื่องการใช้ in betweening กับ AI Physics Assistant นะครับทีนี้ถ้าเราพอใจแอนิเมชันนะครับไม่ว่าจะเป็นของ Physics Assistant นะครับของ AI ช่วยคิดให้หรือว่าจะเป็นการพอใจในการใช้ฟังก์ชัน in betweening นะครับทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าคีย์เฟรมของเรานะครับมันจะเริ่มที่0ไปยัน50ไปยันที่100ต่อมาเราจะทำยังไงนะครับถ้าเราอยากจะ edit คีย์เฟรมอื่นๆที่ไม่ใช่คีย์เฟรมที่เราตั้งเอาไว้นะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยบางช่วงคีย์เฟรมเราอาจจะอยากเปลี่ยนท่าทางแอนิเมชันนะครับแต่ก็มานั่งใส่คีย์เฟรมแล้วมานั่ง in betweening ใหม่หรืออะไรใหม่บางทีมันก็เสียเวลานะครับหรือว่ามันมาดีแล้วเราแค่อยากจะ edit เล็กๆน้อยๆนะครับเราจะทำยังไงนะครับก็ให้เรานะครับกดเมาส์มาตรงที่ Animation Unbreaking ตรงนี้นะครับปุ่มที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับให้กดได้เลยนะครับถ้าเราไม่ได้เลือก Keyframe นะครับมันจะไม่ให้เรา Unbreaking Animation ออกมานะครับเราต้องลากในไทม์ไลน์ของเรานะครับไปยัน Keyframe ทั้งหมดของเรานะครับแล้วกด Unbreaking ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับโปรแกรมมันไม่ได้ค้างนะตรงนี้โปรแกรมมันจะโหลดนิดนึงเมื่อมันเบรกเสร็จแล้วนะครับโปรแกรมนี้ก็จะใส่คีย์เฟรมให้แอนิเมชันในช่วงต่างๆให้เรานะครับตามที่มันคิดคำนวณให้นะครับทีนี้เราก็สามารถเลือกที่จะ edit ได้เลยนะครับว่าจะ edit ในคีย์เฟรมช่วงไหนเพราะว่า AI เนี่ยมันคำนวณให้เรามาหมดแล้วว่าคีย์เฟรมเนี่ยมันควรจะหั่นไปช่วงเวลาไหนและควรจะใช้เบเซอร์ในรูปแบบไหนนะครับมันก็จะคิดให้เราที่เหลือก็เราก็ลากตามคีย์เฟรมหลักๆได้เลยนะครับหรือถ้ายังไม่พอใจก็อาจจะใส่คีย์เฟรมเพิ่มเข้าไปอีกได้นะครับทีนี้เราก็ดัดท่าทางต่างๆได้เลยตามคีย์เฟรมที่เราต้องการถ้าเราพึงพอใจแล้วก็ถือว่าเป็นอันจบนะครับสำหรับเรื่องนี้หลักๆก็คือจะมีแค่นี้นะครับสำหรับการใช้งานฟังก์ชันของ in betweening นะครับรวมไปถึง Physics Assistant นะครับลองเล่นดูนะครับว่าตรงตามที่เราต้องการหรือยังนะครับทีนี้เราจะกลับมาที่หัวข้อปกตินะครับก็คือเราจะเริ่มทำแอนิเมชันแบบที่ไม่ใช้ AI เข้ามาช่วยคำนวณอะไรให้แล้วนะครับก็จะใช้มันจริงๆมันก็เป็น AI อยู่ดีแหละแต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นการใช้ฟังก์ชัน in betweening แล้วนะครับก็ให้เราเปิดโปรแกรมหรือว่าเปิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับแล้วก็เลือก Quinn เหมือนเดิมทีนี้ Quinn เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับมาอยู่ทีนี้ผมจะทำแอนิเมชันอยู่กับที่แล้วกันนะครับไม่เป็นการเดินไม่เป็นการอะไรทั้งนั้นจะเอาเป็นแอนิเมชันอะไรดีเอาเป็นแอนิเมชันยืนแอคท่า idle สวยๆงามๆแล้วกันก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะต้องวางแผนว่าแอนิเมชันที่เราจะสร้างเนี่ยจะมีระยะเวลาประมาณกี่นาทีกี่วินาทีนะครับก็ให้เราลองเลื่อนดูนะครับในที่นี้นะครับ100 keyframe นะครับคือ3วินาทีนะครับ 3.10 วินาทีนะครับให้ดูจากตรงนี้นะครับซึ่งบางทีมันอาจจะเร็วไปในการทำแอนิเมชัน idle นะครับหรือว่าแอนิเมชันที่อยู่กับที่นะครับเพราะมันไม่พอนะครับอย่างต่ำเนี่ยมันควรจะมีสัก5 วิ 6 วิขึ้นไปนะครับก็ให้เราทำการขยาย keyframe นะครับก็ให้เราเลือกมาที่แถบด้านล่างนี้นะครับอันนี้คือเป็นการปรับเลื่อนไม่ได้มีอะไรนะครับให้เรากดไอ้ตรงบวกเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการขยายนะครับเราจะเล่นกันที่200 keyframe นะครับให้เราพิมพ์ไปว่า200นะครับกด enter แต่ในที่นี้ในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยมันยังมีแค่100 keyframe นะครับก็ให้เราเนี่ยลากไอ้ตรงนี้ไปนะครับเพื่อให้มันแมทกับ keyframe ที่200ของเรานะครับลากได้นะครับว่าจะให้มันแสดงเท่าไหร่ในเมื่อเราตั้งแม็กไว้ที่200เราก็ต้องลากไปที่200นะครับทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า200มันจะได้อยู่ประมาณ6.20 วินาทีนะครับเราก็ต้องทำคล้ายๆกับฟังก์ชัน in betweening เหมือนเดิมนะครับ
เรามาเริ่มกันที่50นะครับเพราะว่าเราจะดัดกันทั้งหมด4สเต็ปเริ่ม50นะครับสร้าง keyframe ในการกด F เสร็จแล้วเราจะให้มันทำท่าทางอะไรดีนะที่ keyframe ที่50เอาเป็นฟังก์ชันนั่งลงแล้วกันนะครับเอาเป็นแอนิเมชันนั่งลงและกางแขนแล้วกันโอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับเราจะทำให้ Queen ของเราเนี่ยนั่งลงครับลองกดดูที่แกนกลางของเหล็กนะครับเพื่อให้ตัวละครของเราเนี่ยนั่งลงเสร็จแล้วก็ทำให้กางแขนไปข้างหน้าประมาณนี้นะครับยืดแขนออกมาอีกสักหน่อยทีนี้เมื่อใช้มาถึงตรงนี้นะครับจาก0ถึง50เนี่ยถ้าเราลอง in betweening มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูผลนะครับมันก็จะได้การแสดงผลประมาณนี้นะครับแต่มันก็แปลกๆนะมันจะมีการขยับอะไรแปลกๆเพราะว่าเอไอมันไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรในท่านี้ไงมันก็จะพยายามทำให้คิดเองนะครับซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ชอบทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการใช้เอไอเนี่ยเราจะใช้ฟังก์ชันอะไรได้บ้างนะครับก็ให้กดตรงนี้นะครับตรงคำว่าสเต็ปเนี่ยไม่ต้องกดนะครับให้ดูคำว่าสเต็ปเนี่ยมันจะมีหัวข้อข้างๆนะครับที่เป็นการขยายออกมานะครับสเต็ปเนี่ยจะมีหลายแบบมากนะครับมีสเต็ปฟ้านะครับสเต็ปส้มสเต็ปเขียวนะครับซึ่งถ้าใครเคยใช้โปรแกรม Unity ก็จะรู้ความหมายเบื้องต้นของคำว่า Bezier นะครับ Bezier นะครับหรือ Bezier หรือว่า Bezier with chord หรือว่า Bezier Camp นะครับผมไม่แน่ใจนะว่าสีฟ้ากับสีส้มเนี่ยมันทำงานกับสีเขียวเนี่ยมันทำงานต่างกันยังไงนะครับแต่ว่าผมจะใช้เขียวแล้วกันเพราะว่ามันดูสมูทและมีการยืดหยุ่นนะครับก็ให้เราทำการลาก keyframe นะครับตั้งแต่0ยัน50แล้วกด Camp นะครับ Bezier Camp นะครับเรามาลองดูว่ามันทำท่าทางยังไงให้เรานะครับก็ถ้าเทียบกับการที่ผมใช้ in betweening เมื่อกี้เนี่ยคือ in betweening เนี่ย AI มันไม่รู้ไงว่าเราจะทำท่าทางอะไรวะมันก็เลยแบบแปลกๆแหม่งๆนะครับดังนั้นแอนิเมชันอะไรที่เราต้องการความละเอียดอ่อนหรือว่าความลึกซึ้งหรือว่าความแบบแมนนวลสูงๆเนี่ยให้เราใช้ Camp นะครับ Bezier Camp นะครับเอาเองดีกว่านะครับเพราะจากการที่เราดูเห็นไหมมันทำท่าทางให้เราแบบว่ามันดูโอเคนะครับก็ได้ท่าทางได้ keyframe อะไรที่มันสมูทและสวยงามดีนะครับก็จะประมาณนี้ทีเนี้ยคือเสร็จแล้ว keyframe ที่50ทีนี้ keyframe ที่100เนี่ยเอาเป็นหันมาทางซ้ายแล้วกันนะครับหันมาทางซ้ายดีกว่าก็ให้เราทำเหมือนเดิมนะครับลากมา keyframe ที่100กด F หรือว่ากดดอกกุญแจก็ได้นะครับจากนั้นก็ให้เปลี่ยนท่าทางจากท่าปัจจุบันท่านี้นะครับเราจะใช้คีย์บอร์ดช็อตคัทนะครับ Q W E R นะครับเหมือนโปรแกรมทั่วๆไปนะครับเพื่อใช้ในการเปลี่ยน Q เนี่ยคือการจิ้มตามจุดไม่ได้มีอะไรนะครับ W เนี่ยคือการย้ายตำแหน่งไปยังจุดเวกเตอร์ต่างๆนะครับส่วน E เนี่ยจะคือการหมุนนะครับตอนนี้ผมต้องการหมุนแล้วดังนั้นเราต้องใช้ฟังก์ชันที่กดปุ่ม E นะครับก็คือ rotate เพื่อทำการหมุนนะครับแต่เห็นไหมตอนนี้ผมหมุนไม่ได้ถามว่าทำไมถึงหมุนไม่ได้เพราะว่าบางครั้งในการใช้งานโปรแกรมนี้นะครับบางทีมันจะมีการล็อกจุดบางจุดให้เราโดยอัตโนมัตินะครับเราต้องปลดล็อกมันก่อนนะครับเพราะบางทีเนี่ยเมื่อเราออกแบบท่าทางต่างๆเนี่ยบางทีโปรแกรมมันล็อกพวกจุดหลิกจุดไพวอตเอาไว้ให้เรานะครับเราต้องปลดล็อกมันก่อนเราถึงจะหมุนมันได้นะครับเนี่ยนะครับเราต้องปลดล็อกมันเสร็จแล้วเราถึงจะหมุนมันได้นะครับก็หลังจากหมุนแล้วเราก็ต้องจัดท่าทางให้มันอยู่ในจุดเดิมด้วยนะครับไม่งั้นมันก็จะมีการขยับเขยื้อนได้ก็ลองไถดูนะครับว่ามันได้หรือยังถ้ามันได้แล้วเราก็ลองจัดท่าทางดูนะครับให้มันโอเคมากยิ่งขึ้นแต่ก็ต้องดู keyframe ด้วยนะครับว่ามันจะเพียงพอไหมจากที่นั่งนะครับเป็นมายืนชูแขนแบบนี้นะครับก็ลองดูจาก keyframe ที่50นะครับก็ลากไปเลยนะครับ50จนถึง100เสร็จแล้วก็กด Bezier Camp ใส่เข้าไปอีก1ทีมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับจากยืนลงมานั่งแล้วก็ชูแขนหันข้างประมาณนี้ทีเนี้ยถ้าคนดูนะครับหรือผู้ชมรู้สึกว่ามันไวหรือมันช้าเกินไปนะครับระหว่าง keyframe ที่เท่าไหร่ต่อที่จนไปถึงที่เท่าไหร่นะครับก็อย่างที่ผมเคยสอนไปในก่อนหน้านี้นะครับเราสามารถเลื่อน keyframe ปัจจุบันล่าสุดเนี่ยใช้เมาส์กลางเนี่ยลากเพื่อขยายให้มันไปจนถึงจุดที่เราต้องการได้นะครับหรือว่าอยู่ใน keyframe ที่เราต้องการได้เผื่อบางทีมันไวไปช้าไปและแอนิเมชันมันดูแปลกๆนะครับแต่ถ้าขี้เกียจนะครับไม่อยากคลิกที่ keyframe แล้วกดเมาส์กลางลากเนี่ยให้เรากดช่องระหว่าง keyframe ตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็กดคีย์บอร์ดนะครับกดในปุ่มคีย์บอร์ดเนี่ยเราจะกดบวกก็ได้นะครับบวกหรือลบก็ได้นะครับมันจะเป็นการยืดขยาย keyframe ให้เราแต่ max keyframe สูงสุดมันก็จะขึ้นตามไปด้วยนะครับอันนี้คือใช้ต้องระมัดระวังนะครับไม่งั้น
มันจะอาจจะทำให้แอนิเมชันของเราเนี่ยนานขึ้นเพิ่มขึ้นแบบไม่รู้ตัวได้นะครับก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับว่าจะอะไรยังไงนะครับผมจะใช้200เท่าเดิมนะครับเพราะว่าผมจะในคลิปนี้ผมจะสอนที่200นะครับส่วนใครที่อยากจะให้มันมากกว่านี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะครับทีนี้เรามาต่อกันด้วย Keyframe ที่150กับ200นะครับเนื่องจากเทคนิคต่างๆในก่อนหน้านี้เนี่ยผมสอนไปก็หมดแล้วนะครับทีนี้เราจะมาทำกันไวๆเลยแล้วกันจากที่ยืนอยู่ท่านี้ทีนี้ผมก็จะให้มันกลับไปนั่งเหมือนเดิมนะครับก็ไวๆนะครับทำไวๆได้เลยสเต็ปนี้เรียบร้อยครับจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะครับลาก Keyframe ที่เหลือนะครับเสร็จแล้วกด Bezier ซ้ำแล้วก็ลองเลื่อนดูนะครับลองกดเล่นดูว่าได้อย่างที่ต้องการหรือยังปั๊บลงมาตรงนี้เสร็จแล้วผมก็จะให้ล้มลงไปนอนกับพื้นเลยนะครับใน Keyframe ที่200ก็จะถือว่าเป็นการจบสิ้นครับเสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมครับดึงตัวของเราให้ลงไปนอนกับพื้นดูนิดนึงครับว่ามันจมดินไหมเดี๋ยวมันจะไม่สมจริง ก็จะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับแคมป์ไปจาก keyframe ที่150ไป200กดขาจมดินนิดหนึ่งนะครับอาจจะต้องทำ keyframe เพิ่มแถวๆ175นะครับเพื่อไม่ให้มันขาจมดินไปนะครับทำเหมือนเดิมนะครับเราสามารถใส่ keyframe ขั้นได้นะครับเหมือนเดิมทีนี้ระหว่าง175เนี่ยเห็นไหมครับมันจมดินเราอาจจะดึงขาดึงเข่ามันขึ้นมาหน่อยแต่ผมจะไม่ดึงแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับคลิปนี้ทีนี้เหมือนเดิมครับก่อนที่เราจะทำการเซฟและเอาไปใช้ในโปรแกรมสร้างเกมเนี่ยก็ให้เราลองเปิดฟังก์ชัน Physics Assistant นะครับเพื่อให้เอไอเนี่ยช่วยคิดให้ว่าวันแอนิเมชันของเราเนี่ยควรจะมีการเปลี่ยนท่าทางที่ช็อตไหนบ้างนะครับจะลองดูนะครับว่า Physics Assistant กับท่าที่เราออกแบบมาเองเนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเอไอมันทำท่าทางแปลกๆฉะนั้นผมจะไม่ใช้แล้วกันนะครับมันดูตลกๆไงไม่รู้ที่ AI มันคิดให้เราขามันมีการยึกๆนะครับก็ปิด Physics Assistant ไปแค่นี้ก็พอเลือกโหมด Preview แล้วดูอีกสักทีหนึ่งก่อนที่จะทำการ Export โอเคประมาณนี้ถือว่าจบให้เราทำการเซฟโปรเจกต์ไว้สักหน่อยนะครับเพื่อเอากลับมาใช้เมื่อเซฟเสร็จก็ Export ABX ออกมานะครับกด Export ตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับแค่นี้พอถือว่าเป็นการจบ ทีนี้ให้เราเอาโมเดลไฟล์ ABX นะครับที่เรา Export จากโปรแกรม Cascadeur เนี่ยมาใส่ในโปรแกรมอย่าง Unity นะครับก็ง่ายๆครับลากลงโฟลเดอร์ที่เราต้องการได้เลยนะครับหรือว่าใน Explorer ของ Unity นะครับผม Export ออกมาชื่อว่า Foreign นะครับก็ลากไปใส่ได้เลยพอเราลากเสร็จปั๊บนะครับก็ให้เราหานะครับ ABX ที่เราใส่เข้าไปนะครับทีนี้เราก็ลองดูนะครับอย่างเช่นในโปรแกรม Unity ที่ผมเปิดให้ดูตอนเนี้ยนะครับ ก็จะมีแอนิเมชันที่เรา Export มาจากโปรแกรม Cascadeur แล้วนะครับลองกด Play ดูนะครับก็มาตรงนะครับแอนิเมชันก็ตรงเป๋งนะครับไม่ผิดเพี้ยนไม่มีปัญหานะครับทีนี้เราจะเอาไปใช้กับโมเดลที่เป็น Humanoid นะครับของ Unity นะครับเราจะทำยังไงนะครับก็ให้เราเลือกมาที่ตรงส่วนของโมเดลนะครับไม่ใช่ดิเลือกมาตรงส่วนของ Rig นะครับเปลี่ยนแอนิเมชัน Type นะครับจาก Generic มาเป็น Humanoid นะครับ แล้วก็เลือกตามนี้เลยนะครับแล้วก็กด Apply ไปได้เลยทีนี้มาในส่วนของแอนิเมชันนะครับลองเล่นซ้ำดูอีกทีนะครับว่าพอเป็น Humanoid เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับมันจะมีความผิดปกตินะครับบางทีมันจะมีความผิดปกติเห็นไหมครับมันลอยขึ้นไปข้างบนเลยลอยฟ้าไปเลยซึ่งมันผิดปกตินะครับเราต้องมาแก้นะครับโดยการเลือกตรงนี้นะครับเลือกพวก Root Transform ต่างๆเนี่ยต้องลองปรับดูนะครับปรับดู ว่ามันแสดงผลถูกต้องหรือยังครับหลักๆก็คือจะมีไอ้ตรง Base Upon เนี่ยให้เลือกเป็น Original นะครับแล้วก็ Bake into Post นะครับติ๊กให้หมดเลยบางทีบางอันอาจจะต้องติ๊กออกนะครับติ๊กเข้าติ๊กออกแล้วแต่นะครับแล้วก็ลองดูว่ามันแสดงผลได้ถูกต้องเหมือนในตอนแรกที่เรา Export มาหรือยังนะครับตอนเนี้ยมันก็ตรงแล้วนะครับทีนี้ก็ลองเอาโมเดล
Humanoid นะครับมาลองใช้แอนิเมชันนี้กันดูนะครับวิธีการลองใช้แบบเร็วๆเร็วๆเลยนะครับก็คือลากโมเดล Humanoid ของเราเนี่ยใส่เข้าไปเลยเสร็จแล้วก็ลองเทสแอนิเมชันดูนะครับผมจะใช้โมเดลจาก Vroid นะครับเพราะว่า Vroid เนี่ยสามารถ Export โมเดลออกมาเป็น Humanoid ได้นะครับถ้าใช้กับ Vroid ได้เนี่ยก็คือจบนะครับแทบจะใช้ได้กับทุกโมเดลที่เป็น Humanoid ของ Unity นะครับก็ดูนะครับตรงนะครับปั๊บลงไปนอนโอเค ทีนี้เราจะให้มันใช้กับโมเดลจริงๆภายในเกมเลยนะครับผมก็จะลองตัวนี้ดูนะครับตัวที่ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยที่ชื่อว่า MCVROY นะครับให้เราไปที่ไฟล์เมื่อกี้นี้ก่อนนะครับเพื่อเอาแอนิเมชันมันออกมาแอนิเมชันเมื่อกี้ชื่อว่า Foreign ให้เราหา APX ของ Foreign นะครับเลือกนะครับแล้วเอาแอนิเมชันออกมาแอนิเมชันเมื่อกี้นี้ก็จะชื่อว่า Foreign เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันยังอยู่ใน APX ดังนั้นให้เรากดนะครับแล้วกดเลือกแอนิเมชันที่เราจะออกมาแล้วกด Ctrl D ทีหนึ่งนะครับแอนิเมชันมันก็จะถูกโคลนหรือว่าดูพิเคทออกมานะครับเรียบร้อยแล้วได้แอนิเมชันแล้วที่เรียกว่า Foreign ทีนี้เราก็ต้องเอา Foreign ไปใส่ใน Animator สร้างคอนโทรลเลอร์ขึ้นมาใหม่เลยดีกว่าน่าจะประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ลองกดเล่นดูก็เรียบร้อยนะครับมันไม่ลูปนะครับเดี๋ยวจะต้องไปทำให้มันลูปก่อนเรียบร้อยนะครับไปติ๊ก Loop Time นะครับที่แอนิเมชันเพื่อให้มันทำการลูปบางทีหัวมันจะหายไปนะครับเพราะว่าโมเดลตัวนี้นะครับผมใช้ออกแบบตัวละครหลักแค่นี้นะครับเรียบร้อยเป็นการจบเรื่องการใช้โปรแกรม Castillua และทำการ Export ออกมาใช้บน Unity นะครับถือว่าเป็นการจบคอร์สง่ายๆก็ถือว่าเป็นการจบการใช้งานการสอนใช้งานโปรแกรม Cascadua เบื้องต้นนะครับใช้การ Export จากโปรแกรมเพื่อมาใช้ในงานสร้างเกมจริงๆทีนี้ผมจะให้ดูว่าเราเอามาใช้อย่างอื่นได้ยังไงบ้างนะครับก็ผมใช้เขียนระบบ Interact ขึ้นมานะครับเพื่อให้เล่นแอนิเมชันที่สร้างออกมาจากโปรแกรม Cascadua นะครับเป็นแอนิเมชัน Interact หยิบเครื่องบินมาบินเล่นนะครับเหมือนเกมมีไซต์ปั๊บลงไป Smooth Bending เข้ามานี่คือการใช้งานจริงๆเลยนะครับเดี๋ยวในเกมของผมเนี่ยก็จะมีการใช้งานแอนิเมชันต่างๆจากโปรแกรม Cascadua เนี่ยมากขึ้นแน่นอนเพราะว่า Workflow มันไวนะครับแล้วก็เหมาะกับเดฟสาย Indie มากๆครับก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบการนำเสนอวิธีการใช้งานโปรแกรม Cascadua เบื้องต้นด้วยนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับหรือว่าผู้ชมอยากจะศึกษาโปรแกรมขั้นแอดวานซ์ก็ลองไปฝึกเล่นๆดูนะแต่เท่าที่ผมลองดูก็มันไม่ได้มีอะไรที่ยุ่งยากหรือซับซ้อนสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหน้าต่างโปรแกรมมันก็โปรแกรมมันออกแบบมาให้ใช้งานง่ายๆนะครับจริงๆมันอาจจะมีหลายๆเรื่องแหละนะครับแต่ว่าก็ลองใช้งานดูแล้วกันเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้รู้ปุ่มรู้ฟังก์ชันหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่เอาเป็นว่าใช้งานประมาณนี้มันก็ใช้ได้แหละที่เหลือก็ฝากเพื่อนๆไปลองดู ไปลองใช้ด้วยตัวเองแล้วกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับหรือว่าทุกคนที่เข้าชมไม่มากก็น้อยนะครับ